เคนะครับตอนนี้เราก็คงยังอยู่กับ Honda CB 150R นะครับอีก1คันนะครับที่อยู่ตรงด้านหน้าผมนี่นะครับจากร้าน8080 Cafe ครับคันนี้นี่แต่งมาในแนวไหนครับในคอนเซ็ปต์ของ Cafe Racer ครับแรงบันดาลใจในการทำรถคันนี้ขึ้นมาครับแรงบันดาลใจคืออยากให้รถคันนี้เป็นรถคาเฟ่ให้ได้มากกว่านี้ในส่วนของอะไหล่ S2C ครับที่ใส่เข้าไปมีอะไรบ้างตุ๊กตาครับมีโชคครับแล้วก็มีเนี่ยครับต่างข้างก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ในส่วนของอะไหล่ S2C และในส่วนของอะไหล่ที่มันเป็นรูปแบบสไตล์ของทางร้านนะครับมีอะไรบ้างมีกระจกมองข้างครับแล้วก็แต่งก็เป็นส่วนมากงานที่ร้านเป็นงานสร้างนี่งานสร้างตัวนี้นะครับถ้าคันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูอยู่นะครับสนใจหรือว่าชอบถูกใจแนวการแต่งของทางร้าน8080 Cafe นะครับสามารถติดต่อได้ทางไหนครับทาง Facebook 8080 Cafe โคราชครับเบอร์โทรศัพท์ครับเบอร์โทรศัพท์083ครับ933 8854ครับแล้วสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยมีอะไหล่ไว้รองรับเพื่อนๆนะครับเป็นอีก1ร้านนะครับกับ8080 Cafe นะครับคันต่อไปจะเป็นในรูปแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ